การละครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายคนหนึ่งเขาเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดช่างคิดช่างสังเกตและมีความคิดอ่านที่ลึกซึ้งกว่าเด็กทั่วไปเด็กชายมีนิสัยชอบวิจารณ์และแสดงความคิดเห็นไปเสียทุกอย่างเขาคิดว่าหากสามารถช่วยให้ผู้อื่นเห็นข้อบกพร่องและข้อผิดพลาดของตนเองได้พวกเขาก็จะสามารถแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นและทำในสิ่งที่ถูกต้องได้เท่าแก่ขอก๋วยเตี๋ยว2 ชามนี่พี่อ้วนท่านน่าจะลดการกินข้าวและออกกำลังกายดีกว่านะจะได้ผอมลงท่านรู้ไหมการอ้วนทำให้สุขภาพไม่ดีข้าอ้วนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าใช่พี่หนวดท่านก็เหมือนกันท่านน่าจะเลิกไว้หนวดดีกว่านะเพราะท่านไว้หนวดแล้วมันทำให้ดูเหมือนคนดุเฮ้ยเจ้าไม่รู้อะไรนี่เขาเรียกว่าแฟชั่นอาหารมาแล้วครับเท่าแก่ท่านน่าจะลดเกลือลงหน่อยนะน้ำซุปท่านมันเค็มเกินไปโอ้ยข้าขายมานานแล้วลูกค้าข้าชอบรสชาตินี้พวกท่านเนี่ยเป็นคนไม่ได้เรื่องเอาเสียเลยคนอุตส่าห์หวังดีบอกข้อบกพร่องให้รู้แทนที่จะขอบคุณกลับมาโมโหใส่เจ้าหนูช่างวิจารณ์ทำบุญทำทานคนยากจนด้วยเถิดขอทานท่านมีมือมีเท้าครบท่านน่าจะไปทำมาหากินเองจะดีกว่านะคนจะได้ไม่ดูถูกคนเราต้องมีศักดิ์ศรีมีความภาคภูมิใจในตนเองชีวิตจึงจะรู้สึกมีความหมายอ้าวเฮ้ยไปเล่นที่อื่นไปเจ้าหนูข้าขอทานไม่ได้ขอความคิดเห็นท่านคนขับรถม้ารถท่านมันเก่าแล้วท่านน่าจะทาสีรถของท่านให้ดูใหม่กว่านี้สักหน่อยนะคนจะได้อยากขึ้นอ้าวข้าชอบแบบนี้ใครอยากขึ้นก็ขึ้นไม่อยากขึ้นก็ช่างพวกท่านเนี่ยเป็นคนไม่ได้เรื่องเอาเสียเลยคนอุตส่าห์หวังดีบอกข้อบกพร่องให้รู้แทนที่จะขอบคุณกลับมาโมโหใส่วันหนึ่งขณะที่อยู่ในโรงเรียนก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดกับเด็กชายว่าพรุ่งนี้จะสอบแล้วทำอย่างไรดีข้ามิมั่นใจเลยไม่รู้ว่าจะสอบตกหรือเปล่ามากังวลใจตอนนี้มันไม่ทันการแล้วเจ้าควรเตรียมตัวให้ดีเสียแต่เนิ่นๆต้องมีวินัยและความสม่ำเสมอในการอ่านตำราเหตุใดเจ้าจึงพูดเช่นนี้เจ้ารู้ไหมเจ้าทำให้ข้ากังวลใจยิ่งกว่าเดิมเสียอีกข้าจะไปช่วยเหลืออะไรเจ้าได้สิ่งที่ข้าบอกเจ้าต่างหากที่จะช่วยเหลือเจ้าได้จริงๆข้าไม่อยากคุยกับเจ้าแล้วเด็กชายรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากทั้งที่เขาอุตส่าห์หวังดีต่อผู้อื่นอยากให้ผู้อื่นได้แก้ไขข้อบกพร่องแต่กลับไม่มีใครรู้สึกซาบซึ้งหรือชื่นชมเขาเลยสักคนเดียวมีแต่คนที่รังเกียจไม่อยากข้องแวะด้วยทั้งที่ทุกครั้งที่เด็กชายวิจารณ์ใครเขาก็ทำด้วยจิตใจที่หวังดีไม่มีอคติและมีหลักการมีเหตุมีผลเป็นอย่างดีทำไมนะเราอุตส่าห์หวังดีบอกในสิ่งบกพร่องที่คนอื่นมองไม่เห็นเพื่อที่จะได้ปรับปรุงตัวแทนที่จะยอมรับและนำไปปฏิบัติกลับมีแต่คนที่โกรธเราแบบนี้เมื่อไหร่จึงจะได้พัฒนาตนเองให้ดีขึ้นสักทีเมื่อเป็นเช่นนั้นนานวันเข้าเด็กชายจึงกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะคุยด้วยและไม่มีเพื่อนยามเวลาว่างที่เด็กคนอื่นเขาเล่นด้วยกันเด็กชายกลับต้องนั่งเหงาอยู่เพียงลำพังคนเดียววันหนึ่งขณะที่เด็กชายกำลังนั่งเหงาอยู่คนเดียวอยู่นั้นเขาได้เห็นนักพรตเฉินกุ้ยเซียงกำลังให้คำชี้แนะคนแถวนั้นอยู่จึงเกิดความสงสัยเหตุใดที่ท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงเวลาบอกสอนชี้แนะอะไรใครผู้คนจึงพากันซาบซึ้งและทำตามแต่ที่ข้าบอกสอนอะไรใครกลับไม่มีคนชอบเช่นนี้เมื่อได้โอกาสเด็กชายจึงเดินเข้าไปหาเฉินกุ้ยเซียงเพื่อถามในสิ่งที่คับข้องใจทันทีคารวะท่านนักพรต
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือเด็กน้อยการที่เราเห็นข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดของผู้อื่นแล้วเราบอกให้เขารู้เพื่อจะได้แก้ไขปรับปรุงตนเองเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ย่อมเป็นสิ่งที่ดีเช่นนั้นเหตุใดจึงไม่มีใครเห็นในความดีของข้าเลยกลับมีแต่คนขุ่นเคืองใจจนไม่อยากพูดคุยกับข้ากันหมดอ้าวเจ้าไปวิจารณ์ผู้อื่นแต่เขาไม่ยอมรับในความหวังดีของเจ้าอย่างนั้นหรือใช่แล้วครับเด็กน้อยเอ๋ยย่อมเป็นธรรมดาเพราะคำวิจารณ์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะฟังการวิจารณ์ผู้อื่นนั้นแม้จะเป็นประโยชน์แต่ก็ทำให้คนที่ถูกวิจารณ์ต้องเจ็บช้ำใจด้วยเช่นกันแล้วเหตุใดผู้คนฟังคำชี้แนะหรือคำวิจารณ์จากท่านกลับไม่เห็นขุ่นเคืองใจเลยเมื่อเราจะวิจารณ์ใครควรมีวิธีการที่แยบยลที่ช่วยบรรเทาความเจ็บช้ำใจรักษาน้ำใจกันและต้องดูด้วยว่าเขาต้องการคำวิจารณ์จากเราหรือไม่หากเราวิจารณ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหตุใดเขาจึงจะไม่ต้องการบางทีเขาก็อาจรู้ดีอยู่แล้วหรือบางทีความคิดเห็นของเราก็อาจไม่ได้ถูกต้องจริงก็เป็นได้แล้วเหตุใดบางครั้งมีคนเข้ามาขอความคิดเห็นแต่พอข้าพูดแสดงความคิดเห็นกลับไปเขาก็กลับไม่ชอบอยู่ดีคนเราบางทีที่เหมือนเป็นเช่นนั้นก็อาจไม่ใช่บางครั้งที่เขาอยากฟังอาจไม่ใช่คำวิจารณ์แต่แค่อยากปรับทุกข์อยากได้ความมั่นใจหรืออยากได้กำลังใจเราต้องดูให้ออกเหตุใดจึงยุ่งยากซับซ้อนเช่นนี้กว่าจะได้พูดก็ต้องลำบากคิดนู่นคิดนี่บางครั้งก็พูดไม่ได้เช่นนั้นคนเราจะได้พัฒนาแก้ไขข้อบกพร่องของตนเองสักทีหรือคนเรานั้นมีจิตใจบางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ผลลัพธ์แต่เป็นความสบายใจเมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไปวันต่อมาเด็กชายเห็นเด็กหญิงกำลังฝึกซ้อมร้องเพลงอยู่จึงได้เดินเข้าไปเอ่ยถามว่านี่เจ้าฝึกซ้อมร้องเพลงไปทำไมอย่างนั้นหรือก็พรุ่งนี้ข้าจะต้องเข้าประกวดร้องเพลงที่ลานกลางเมืองนะสิข้ายังไม่มั่นใจเลยเจ้าคิดว่าเสียงของข้าพอจะผ่านเข้ารอบได้หรือไม่ในใจของเด็กชายอยากจะแนะนำเรื่องการร้องเพลงให้เด็กหญิงรู้อยู่หลายอย่างเจ้าต้องปรับปรุงระยะลมหายใจสักหน่อยและต้องออกเสียงให้ชัดเจนกว่านี้แต่เขาก็เลือกที่จะไม่พูดและเลือกที่จะพูดให้กำลังใจออกไปแทนแม้ในใจจะคิดว่าไม่น่าจะช่วยให้อะไรดีขึ้นได้เจ้ามิเห็นต้องกังวลใจเลยเราแค่ทำตามหน้าที่ของเราให้เต็มที่ก็พอหน้าที่ของเราคือพยายามส่วนผลจะเป็นเช่นไรเป็นหน้าที่ของกรรมการฟังอย่างนี้แล้วข้ารู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีแรกข้าตั้งใจว่าจะยกเลิกมิไปเข้าแข่งขันแล้วแหละเพราะข้าก็พอรู้ตัวดีว่าเสียงของข้าก็ไม่ค่อยเพราะสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ข้ามีกำลังใจจะแข่งต่อแล้วแหละเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอขอบใจเจ้ามากนะที่ทำให้ข้าคิดได้ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาเช่นนี้นี่เองบางครั้งบางสถานการณ์อาจไม่ใช่ช่วงเวลาของการหาข้อบกพร่องแต่เป็นช่วงเวลาที่ต้องการกำลังใจตั้งแต่นั้นมาเด็กชายก็ปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่เขาเลิกเป็นคนช่างวิจารณ์ไปเสียทุกอย่างแต่จะวิจารณ์เมื่อคนต้องการความคิดเห็นจากเขาจริงๆและทุกครั้งที่จะวิจารณ์ใครก็จะพูดแบบรักษาน้ำใจผู้ฟังด้วยเสมอทำให้เขากลับมามีเพื่อนมีคนอยากพูดคุยด้วยได้อีกครั้งปัญญายุทธจากเรื่องนี้คำวิจารณ์หรือการแสดงความคิดเห็นแม้มีประโยชน์แต่ก็สร้างความเจ็บช้ำใจแก่ผู้ถูกวิจารณ์ด้วยเช่นกันดังนั้นเมื่อจะวิจารณ์ใครควรทำอย่างแยบยลหาวิธีรักษาน้ำใจด้วยเสมอและควรตรึกตรองให้ถี่ถ้วนด้วยว่าที่เราจะพูดออกไปเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆและที่สำคัญต้องดูกาลเทศะด้วยว่าเหมาะสมกับสถานการณ์หรือไม่ผู้ฟังต้องการคำวิจารณ์จากเราหรือไม่
อยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธอยู่มาวันหนึ่งขณะที่เด็กชายเดินไปตามถนนเป็นอย่างไรบ้างเจ้าหนูเดี๋ยวนี้เห็นคนเขาบอกกันว่าเจ้าเป็นเด็กพูดจาเพราะขึ้นแล้วอย่างนั้นหรือใช่แล้วครับคงไม่มาหาว่าข้าอ้วนอีกแล้วใช่ไหมใครว่าท่านเป็นคนอ้วนอย่างท่านต้องเรียกว่าคนหล่อมิเบ้าได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึกสบายใจขึ้นแฮะแล้วข้าล่ะยังดูเหมือนคนดุอยู่อีกหรือเปล่าใครว่าท่านเหมือนคนดุอย่างท่านต้องเรียกว่าผู้จริงจังกับชีวิตบางทีเรื่องเดียวกันแต่หากรู้จักสรรหาคำพูดก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้แฮะหากข้าพูดเก่งอย่างเจ้าข้าคงจะได้มีคู่ไปนานแล้วเจ้าหนูหากจะเรียกคนขึ้นคานจะเรียกว่าอย่างไรดีอย่าเรียกว่าขึ้นคานให้เรียกว่าผู้พิถีพิถันในการเลือกคู่เขาท่าแฮะข้าว่าข้าต้องลองเอาไปฝึกใช้บ้างแล้วอาหารเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ดีกว่ากินดินปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง